IT ประจำบ้านสวัสดีครับคลิปนี้มาสั้นๆง่ายๆนะครับเอาวิธีการใช้งานหม้อทอดซิมพลัสรุ่นดิจิตอลมาแนะนำนะครับเป็นวิธีการใช้งานเบื้องต้นที่น่าจะเข้าใจง่ายๆสรุปมาให้แล้วนะครับเบื้องต้นถามว่าหม้อทอดซิมพลัสตัวนี้ต้องเสียบไฟยังไงบ้างอันตรายหรือเปล่าใช้ปลั๊กพ่วงได้ครับแต่ก็ต้องไม่ให้เกิน 2,000 วัตต์ตัวนี้ปลั๊กพ่วง 2,000 วัตต์ทั่วไปแต่ถ้าเป็นเต้ารับผนังเนี่ยเสียบได้เลยครับเครื่องนี้กินไฟที่ 1,450 วัตต์นะครับ1,450 วัตต์ก็ไม่มีปัญหาครับส่วนการใช้งานหลังจากที่เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดทั่วๆไปครับเขาจะวอร์มขึ้นมาวูบหนึ่งนะครับแล้วก็ดับไปการเปิดครับแตะ1ครั้งหลังจากแตะ1ครั้งเวลาก็จะมาที่15นาทีเป็นค่าเริ่มต้นนะครับให้คุณกดเลือกกดที่ปุ่มนี้นะครับกดปุ่มนี้ไม่ได้ปุ่มพวกนี้กดไม่ได้นะครับจะกดได้แค่ปุ่มซ้ายกับปุ่มขวาแล้วก็บวกลบตรงนี้นะครับตรงนี้แล้วก็ฝั่งนี้กดดูได้มีปุ่มที่กดได้6ปุ่มครับ1 2 3 4 5 6นะครับเบื้องต้นหลังจากที่คุณเลือกชนิดของอาหารแล้วนะครับก็จะมีอาหารตามนี้มีพิซซ่ามีปลามีไก่มีหมูมีกุ้งแล้วก็ราดน้ำแข็งนะครับประมาณนี้ในส่วนเวลานะครับเวลาจะสัมพันธ์กับอาหารเวลาที่เราเลือกอาหารเนี่ยเวลาจะปรับไปด้วยนะครับถ้าเกิดเราต้องการปรับแมนนวลเราก็เลือกได้เลยครับตรงนี้เป็นองศาตรงนี้เป็นเวลาองศานะครับแล้วก็กดเพิ่มลดได้เลยนะครับส่วนเวลาก็สามารถกดเพิ่มลดได้ตัวนี้คือแมนนวลครับแล้วก็กดตัวนี้เพื่อเริ่มแล้วก็นับถอยหลังที่ความร้อนเนี่ยครับสามารถกดตรงนี้ปรับได้เลยระหว่างที่ทำงานก็ได้นะครับกรณีที่เราแตะปุ่มนี้ไปครั้งหนึ่งนะครับเครื่องจะหยุดทำงานแล้วก็เป่าลมร้อนไปสักพักหลังจากนั้นก็พัดลมหยุดครับตอนนี้เป็นการสแตนด์บายนะครับจะไม่มีความร้อนแล้วเป็นการหยุดชั่วคราวถ้าเกิดจะทำงานต่อก็แตะ1ครั้งนะครับเวลาเขาจะเดินต่อก็จะมีเสียงพัดลมแล้วก็ให้ความร้อนต่อนะครับสัญลักษณ์อาหารจะไม่กระพริบจะติดนิ่งอยู่นะครับสามารถหยุดได้ทุกเมื่อครับประมาณนี้ตอนนี้ก็หยุดแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราถอดออกเนี่ยทุกอย่างจะหยุดนะครับหยุดแล้วก็ดับไปเลยถือว่าเป็นการรีเซ็ตใหม่นะครับดับไปเลยนะตัวนี้ต้องระวังไม่ควรถอดออกนะครับก็ต้องเปิดใหม่ต้องนับเวลาใหม่นะครับปกติแล้วหม้อทอดรุ่นนี้เขาจะทำมาให้ถ้าเกิดว่าเราถอดออกแบบเนี้ยเขาดับเลยนะครับต้องดันเข้าไปให้สุดถึงจะสามารถใช้งานฟังก์ชันได้ถึงจะเริ่มเปิดได้นะครับพอเริ่มเปิดแล้วเนี่ยใช้งานอยู่สามารถหยุดได้นะครับหยุดได้แล้วก็ปรับค่าพวกนี้ได้หมดเลยปรับความร้อนบวกลบได้นะครับแล้วก็ปรับเวลาอะไรพวกนี้ได้หมดเลยขึ้นอยู่กับความชอบของคุณนะฉะนั้นคุณต้องจดโน้ตด้วยว่าทำอาหารประเภทไหนใช้เวลาเท่าไหร่จะได้แม่นยำมากขึ้นนะครับก็มีประมาณนี้ผมชอบรุ่นนี้มากๆเนื่องจากว่าเขาใส่กระจกมาให้ด้านหน้าสามารถเห็นอาหารได้ชัดเจนตรงนี้ผมไม่ได้ทำอะไรนะครับผมเอามารีวิววิธีใช้งานมาให้ชมเท่านั้นเองนะครับเนื่องจากใช้งานมาเรื่อยๆก็อยากจะทำไว้สั้นๆให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะครับรุ่นนี้ใช้งานง่ายนะวางตรงไหนก็ได้ใช้งานได้ดีนะครับความร้อนก็ดีวัสดุก็ดีดูเบสิกนะครับสำหรับตรงนี้ด้านในถาดของเขาก็จะมีแผ่นรองอาหารอยู่นะครับแผ่นตรงกลางเนี่ยเคลือบเทฟลอนมาให้ด้วยนะครับต้องใช้ระวังนิดนึงนะครับก็ใช้ฟองน้ำเบาๆในการเช็ดซึ่งไม่ติดอยู่แล้วนะครับแล้วก็4มุมจะมียางซึ่งเอาไว้ดันด้านข้างให้แน่นเพื่อให้แผ่นตรงกลางเนี่ยลอยอยู่นะครับเท่านั้นเองล้างง่ายครับรุ่นนี้แช่แป๊บเดียวแล้วก็ล้างๆด้วยฟองน้ำนุ่มๆก็ออกแล้วนะครับก็รักษาตรงนี้ไว้ด้วยนะครับจะได้ใช้งานได้นานๆทุกอย่างโอเคสามารถใช้ถาดกระดาษก็ได้นะครับทุกอย่างสบายใจราคาถูกนะครับราคาแค่1,000 กว่าบาทต้นๆเท่านั้นเองรู้สึกว่าคุ้มค่าดีประกัน1 ปีด้วยนะครับที่ผมเคยแนะนำไปรีวิวไปก็คือสามารถเปลี่ยนตัวใหม่ให้ได้เลยถ้าเกิดตรวจสอบว่าเป็นการเสียหรือดีเฟกจากทางผู้ผลิตหรือตอนส่งมีรอยเขาก็ส่งตัวใหม่มาให้เลยนะครับก็ประมาณนี้เอามาให้ชมสั้นๆนะครับถ้าเกิดท่านมีคำถามคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบทดสอบมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ